อนที่แรกเธอพยายามไม่ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานจึงให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนนี้จะได้เดินจากไปก่อนจะเดินจากไปมันมีเรื่องราวซึ้งมันมีความทรงจำที่ทำให้เรานึกถึงว่ามีความสุขแค่ไหนได้อยู่กับคนหนึ่งจะหลับจะนอนกลางคืนตื่นเช้ามีเธออยู่ตรงนี้นับตั้งแต่ตอนนี้ก็คงไม่มีวันนั้นวันที่มีความสุขก็ตอนนี้มาจากกันเมื่อเธอไม่รักกันแล้วเธอก็ควรจะบอกฉันปล่อยความรักของเราที่มีให้มันเป็นแค่ความฝันพอแรกเธอพยายามไม่ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานจึงให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนนี้จะได้เดินจากไปถึงแม้จะเศร้าเสียใจแต่เตือนตัวเองยังมีพรุ่งนี้แล้วมันจะผ่านไปให้เป็นบทเรียนในชีวิตปล่อยความทุกข์ลอยไปให้ไกลถึงลอสแองเจลิสอย่าไปคิดจดจำจนให้สมองมันเป็นพิษจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีความเจ็บจะหายไปฉันไม่โทษเธอและที่ผ่านมาฉันก็ไม่โทษใครเมื่อเธอเลือกแล้วเมื่อฉันเลือกแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรที่ฉันต้องโศกเพราะสวรรค์ลงโทษพวกตาอีกทีไงแรกเธอพยายามไม่ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานจึงให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนนี้จะได้เดินจากไปไม่ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานจึงให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนนี้จะได้เดินจากไปแปลกเธอพยายามไม่ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานจึงให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนนี้